พบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะวันนี้แจ็คมาชวนทำบัตเตอร์ครีมนมข้นหวานค่ะบัตเตอร์ครีมสูตรนี้ทำง่ายและสะดวกมากๆเลยค่ะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะก่อนอื่นเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะวัตถุดิบที่ใช้นะคะก็จะมีเนยสดเค็มเนยขาวนมข้นหวานแล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะเริ่มแรกนะคะเราจะตีเนยสดเค็มก่อนค่ะโดยเราจะใช้เนยที่มีความเย็นนะคะตีด้วยสปีดความเร็วสูงค่ะตีให้เนยมีความอ่อนตัวแล้วก็นุ่มขึ้นนะคะใช้เวลาประมาณ1 นาทีค่ะจากนั้นค่ะก็ให้เราปาดส่วนผสมลงมาค่ะต่อไปให้เราใส่เนยขาวลงไปค่ะจากนั้นเปิดสปีดความเร็วสูงค่ะตีส่วนผสมของเนยสดเค็มและเนยขาวให้ขึ้นฟูนะคะแล้วก็มีสีขาวขุ่นค่ะในขั้นตอนนี้จะใช้เวลา15 นาทีค่ะถ้าใครไม่มีเนยสดเค็มนะคะก็สามารถใช้เป็นเนยสดรสจืดได้ค่ะแล้วก็เติมเกลือลงไปประมาณ 8-10 กรัมค่ะการตีบัตเตอร์ครีมจะใช้หัวตีแบบใบไม้ทั้งหมดนะคะตีจนกระทั่งส่วนผสมของเนยสดเค็มและเนยขาวขึ้นฟูแล้วก็มีสีขาวขุ่นค่ะพอได้แบบนี้แล้วก็ให้เราปาดโถค่ะปาดบัตเตอร์ครีมที่เกาะอยู่ด้านข้างนะคะแล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถค่ะจากนั้นก็ให้เปิดด้วยความเร็วสปีดต่ำค่ะแล้วก็ทยอยใส่นมข้นหวานลงไปค่ะนมข้นหวาน320 กรัมนะคะใครชอบหวานมากหวานน้อยก็สามารถปรับเพิ่มปรับลดได้ค่ะพอใส่นมข้นหวานหมดแล้วนะคะก็ใส่กลิ่นวานิลาตามลงไปได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ยังใช้เป็นสปีดความเร็วต่ำนะคะพอใส่กลิ่นครบหมดแล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นสปีดปานกลางค่ะตีต่อประมาณ1 นาทีค่ะพอครบ1 นาทีแล้วก็จะปาดโถค่ะปาดรอบๆนะคะแล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถค่ะแล้วก็จะตีต่อด้วยความเร็วปานกลางอีก1 นาทีค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะบัตเตอร์ครีมของเราทำง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็สะดวกมากด้วยค่ะบัตเตอร์ครีมที่ทำได้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะมีความนุ่มแล้วก็หอมเนยค่ะบัตเตอร์ครีมสูตรนี้สามารถทนอากาศร้อนได้นะคะสามารถนำไปตกแต่งเค้กได้หลายรูปแบบค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ